เนี่ยเซ็งโอ้ยคนไข้เป็นอะไรมาคะคนไข้ตกใจค่ะปวดค่ะปวดท้องปวดท้องขอทางห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะค่ะทางนี้ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะโอ้หมอค่ะโอ้นั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะปวดแล้วปวดมากโอ้หมอนี่หมอคะเอลซ่าปวดท้องมากๆเลยค่ะค่ะท้องคุณเอลซ่าดูขมุกขมุยไม่ค่อยปกตินะคะขมุกขมุยใช่ค่ะมันตะมูตะมีเลยคือมันขรุขระค่ะคือว่าเอลซ่ามีเรื่องจะปรึกษาคุณหมอค่ะค่ะเสียใจเจ็บมากเลยค่ะนี่คือที่สูดหัวใจปวดท้องปวดนมทำไมคะนี่นมค่ะคือว่าเอลซ่ากำลังเต้นรำจะใช่ค่ะคุณหมอแล้วเกิดเหตุการณ์ค่ะคุณหมอลื่นค่ะท้องของเอลซ่าและตูดของเอลซ่าก็ลงไปกระแทกกับพื้นคุณหมอคะตอนนี้เอลซ่าเจ็บมากๆเลยคุณหมอช่วยตรวจได้ไหมคะว่าท้องของเอลซ่าปกติไหมนี่คือเครื่องตรวจไหมคะพี่เสียงโอ้ยเป็นไงบ้างคะคุณหมอตอนนี้นะคะชีพจรของคุณเอลซ่านะคะไม่ปกติค่ะทำไมคะ เราต้องรีบผ่าเลยพันเอาค่ะผ่าก็ผ่าค่ะเดี๋ยวคุณหมอนะคะต้องให้คุณเอลซ่านะคะค่ะเซ็นก่อนค่ะไม่ต้องเซ็นใช่ไหมคะต้องเซ็นค่ะว่าต้องเซ็นอะไรค่ะต้องเซ็นตอนนี้เหรอค่ะโอเคเซ็นเลยค่ะเร็วๆค่ะหมอต่อไปนะคะหมอก็จะใช้ค้อนนะคะทุบค่ะค่อยๆทุบดูนะคะว่าจะผ่าเลยดีไหมคะโอเคค่ะโอ้ยคุณหมอเจ็บมากค่ะโอ้ยทนหน่อยนะคะทนก็ค่ะโอ้ยต่อไปนะคะคุณหมอจะฉีดยาชาแล้วก็ทำข้อได้เลยค่ะค่ะเข็มรุดค่ะโอ้เข็มรุดเหรอคะนี่ค่ะคือของเรานวัตกรรมใหม่ที่มาจากฝั่งขั้วโลกเหนือแรงค่ะเย็บค่ะใช้อันนี้แหละค่ะเย็บค่ะโอ้ยเจ็บมากคุณหมอเสร็จแล้วค่ะคุณเอลซ่าต้องพักผ่อนกันนะคะเดี๋ยวคุณหมอนะคะจะไปดูลูกของคุณเอลซ่าค่ะการคลอดครั้งนี้เจ็บท้องมากๆเลยทำไมเอลซ่าถึงเจ็บท้องได้ขนาดนี้คุณหมอคะไหนลูกของดิฉันคะคุณเอลซ่าคะคุณต้องทำใจดีๆไว้นะคะหมอมีอะไรจะพูดค่ะทำไมคะคือลูกคุณคืออะไรคะขอดูหน่อยค่ะเอลซ่าน้อยหมอทำคลอดสุดหัวใจแม่ของเจ้าจะรับสภาพได้ไหมเจ้าเป็นเด็กเดี๋ยวเจ้าก็ต้องไปแล้วนี่ไม่ใช่ลูกของเรานี่นะเดี๋ยวเราไปให้คุณเอลซ่าดูก่อนโดยแม่ไปค่ะเราไปให้คุณเอลซ่าดูก่อนนะคะหัวจะแตกคุณเอลซ่าคะลูกของคุณค่ะค่อยๆนะคะอันนี้ลูกเหรอคะค่ะทำไมลูกของเอลซ่าเป็นอย่างนี้คะนี่มันเป็นยังไงอะคะมันเป็นอย่างนี้คะหมอช่วยชีวิตเด็กคนนี้ไว้เต็มที่แล้วค่ะมันเกิดจากอะไรคะคุณหมอมันเกิดจากคุณลื่นล้มตูดกระแทกทำให้เด็กได้กระทบกระเทือนค่ะดูลูกของดิฉันดิคะดีนะที่เขายังยิ้มได้ค่อยๆประคองค่ะนะคะดูคอเขาค่ะแฟบไปแล้วค่ะดูนี่อะไรคะผมค่ะแล้วดูมือของเขาค่ะมีข้างเดียวเลยค่ะคุณหมอคะเสียใจมากทำใจดีๆไว้นะคะเสียใจอะเอลซ่าลูกอะแม่ต้องขอโทษนะท้องครั้งนี้แม่ต้องเสียลูกไปไม่เป็นไรใช่ไหมคุณหมอละครสั้นเรื่องนี้นะคะจะได้จบลงไปแล้วนะคะเป็นละครสั้นแฟนซีแล้วกันนะไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่ชีวิตจริงแต่อย่างใดนะคะ เป็นละครสั้นที่นำเสนอว่าเมื่อท้องนะคะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับเด็กในท้องได้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อีฟแล้วก็กดไลค์ให้พี่อีฟด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย